ตลอด100 ปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์เชื่อมาตลอดว่าสภาพแวดล้อมของเท็กซัสตอนกลางในยุคน้ำแข็งมีสภาพเป็นทุ่งหญ้าเปิดโล่งที่แห้งแล้งและหนาวเย็นจัดเพราะฟอสซิลจากแหล่งอื่นๆในภูมิภาคนี้บ่งชี้ไปทางนั้นทั้งหมดทว่าที่ถ้ำเบนเดอร์ในเมืองโคมานคือแหล่งเก็บรักษาฟอสซิลแห่งแรกและแห่งเดียวในภูมิภาคนี้ที่บันทึกช่วงเวลาขั้นยุคน้ำแข็งอันอบอุ่นและชื้นเมื่อประมาณ 100,000 ปีก่อนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครเคยพบหลักฐานในแถบนี้มาก่อนเลยมันจึงเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดหายไปคลิปนี้อัปเดตทูบนำเรื่องราวของถ้ำที่เจอซากสัตว์โบราณผู้เผยความลับว่าครั้งหนึ่งเท็กซัสที่เคยหนาวเย็นและแห้งแล้งเคยมีผืนป่าอันอบอุ่นชุ่มชื้นและเป็นบ้านของสัตว์ยักษ์เขตร้อนมาฝากกันครับทางตอนกลางของรัฐเท็กซัสมีถ้ำที่มีลำธารใต้ดินไหลผ่านชื่อว่าถ้ำเบนเดอร์ซึ่งเป็นทางเดินของระบบน้ำบาดาลสายสำคัญที่ผ่านมามีเรื่องเล่าในหมู่นักสำรวจถ้ำว่าที่นี่นั้นเต็มไปด้วยซากฟอสซิลจนกระทั่งมีการสำรวจอย่างจริงจังโดยนักบรรพชีวินวิทยาจอห์นมอเรตติในช่วงระหว่างปี 2023 ถึง 2024 และพบว่าพื้นถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยเศษกระดูกฟันเปลือกกระดองและชิ้นส่วนของสัตว์โบราณจำนวนมหาศาลจนเขาถึงกับออกปากบรรยายว่ามีกระดูกอยู่ทุกที่ในแบบที่เขาไม่เคยพบเห็นจากถ้ำไหนมาก่อนความสำคัญของการค้นพบครั้งนี้คือฟอสซิลบางชนิดเป็นสัตว์ที่นักวิทยาศาสตร์คาดไม่ถึงว่าจะปรากฏในเท็กซัสตอนกลางซึ่งช่วยเปิดเผยสภาพแวดล้อมโบราณในรูปแบบใหม่ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดโดยเฉพาะการค้นพบสัตว์ประเภทที่ไม่สามารถทนต่อสภาพความหนาวเย็นได้หลักฐานนี้แสดงให้เห็นว่าท่ามกลางพื้นที่ส่วนใหญ่ของเท็กซัสตอนกลางที่เป็นทุ่งหญ้าเปิดกว้างและแห้งแล้งในยุคน้ำแข็งเคยมีช่วงเวลาอันอบอุ่นที่เกิดขึ้นแทรกอยู่ด้วยซึ่งคาดว่าเป็นช่วงที่ภูมิอากาศโลกอุ่นขึ้นเมื่อประมาณ 100,000 ปีก่อนตลอดเวลาที่ผ่านมานานเกือบศตวรรษเท็กซัสตอนกลางมีการทำวิจัยทางด้านบรรพชีวิทยาอย่างกว้างขวางแต่กลับไม่เคยมีการค้นพบฟอสซิลจากช่วงเวลาที่โลกอุ่นขึ้นระหว่างยุคน้ำแข็งนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวการค้นพบที่ถ้ำเบนเดอร์จึงเปรียบเสมือนหน้าต่างบานใหม่ที่เปิดไปสู่อดีตช่วยให้เราได้เห็นภาพสภาพภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมและกลุ่มสังคมของสัตว์โบราณที่เราไม่เคยพบเห็นในพื้นที่ส่วนนี้ของเท็กซัสมาก่อนได้เป็นครั้งแรกการเข้าสู่ถ้ำเบนเดอร์ต้องใช้เทคนิคการโรยตัวด้วยเชือกดิ่งลึกลงไปในปล่องหลุมยุบแนวดิ่งประมาณ11 เมตรจากนั้นต้องคลานผ่านช่องแคบๆต่อไปอีกราว 10-15 เมตรจึงจะเข้าถึงตัวลำธารใต้ดินซึ่งทีมวิจัยวัดระดับน้ำระหว่างปี 2022 ถึง 2024 ได้อยู่ที่ประมาณ 22-99 เซนติเมตรทว่าบางแอ่งนั้นกลับลึกกว่านั้นมากนอกจากนี้ร่องรอยคราบโคลนบนผนังและเพดานถ้ำยังเป็นหลักฐานเด่นชัดว่าในบางช่วงเวลาถ้ำแห่งนี้เคยเผชิญกับมวลน้ำมหาศาลที่ไหลเชี่ยวกรากและปั่นป่วนมอเรตติและจอห์นยังนักสำรวจถ้ำในท้องถิ่นได้ร่วมเดินทางเข้าถ้ำแห่งนี้ทั้งหมด6 ครั้งตั้งแต่เดือนมีนาคม 2023 ถึงพฤศจิกายน 2024 โดยเก็บรวบรวมฟอสซิลจากพื้นที่ที่แตกต่างกันถึง 21 โซนแม้ระดับน้ำในถ้ำจะผันผวนตามปริมาณน้ำฝนแต่ในช่วงที่พวกเขาลงไปปฏิบัติงานลำธารใต้ดินลึกเพียงไม่กี่ฟุตเท่านั้นการเก็บตัวอย่างครั้งนี้นับเป็นการศึกษาที่แปลกและหาได้ยากเพราะพวกเขาต้องสวมหน้ากากดำน้ำพร้อมท่อหายใจคลานคว่ำหน้าไปตามท้องน้ำค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านโพรงมืดแคบโดยมีเพียงแสงไฟฉายส่องกระทบพื้นหินปูนทว่าการเก็บกู้ฟอสซิลกลับทำได้ง่ายดายเพียงแค่หยิบขึ้นมาจากพื้นลำธารหรือดึงออกจากโคลนใต้น้ำโดยไม่ต้องออกแรงสกัดออกจากหินเหมือนฟอสซิลทั่วไปความสำเร็จของงานวิจัยครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากนักบรรพชีวิทยาเพียงลำพังเพราะยังมีกลุ่มนักสำรวจถ้ำที่เชี่ยวชาญพื้นที่โดยเฉพาะผู้ที่ช่วยประสานงานสร้างความสัมพันธ์กับเจ้าของที่ดินจนทีมวิจัยได้รับอนุญาตให้เข้าถ้ำรวมไปถึงกลุ่มนักสำรวจถ้ำแห่งรัฐเท็กซัสซึ่งเป็นผู้ที่เข้ามาสำรวจจัดทำแผนที่ถ้ำแห่งนี้ไว้ตั้งแต่แรกและเป็นกลุ่มคนแรกที่รายงานการค้นพบฟอสซิลล้ำค่าเหล่านี้สู่โลกภายนอกสัตว์ที่พบในถ้ำเบนเดอร์มีความหลากหลายทั้งสัตว์กินพืชสัตว์เกราะหนาสัตว์นักล่าและสัตว์เลื้อยคลานทีมวิจัยพบฟอสซิลฟันแมมมอธที่วิเคราะห์ได้ว่าชิ้นหนึ่งมาจากลูกแมมมอธวัยเพียง 6-18 เดือนและอีกชิ้นมาจากตัวที่อายุราว 3-13 ปี
ถัดมาคือ Camelops hesternus หรืออูฐโบราณแห่งอเมริกาเหนือที่สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ 12,000 ปีก่อนรวมถึงฟอสซิลควายไบซันสัตว์ที่เป็นตัวแทนของทุ่งหญ้าเปิดกว้างซึ่งสูญพันธุ์ไปในช่วง 10,000 ปีก่อนแต่สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้แก่นักวิจัยที่สุดคือการพบสล็อตพื้นดินยักษ์เจฟเฟอร์สันสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่มีกรงเล็บทรงพลังซึ่งพบได้ยากมากในภูมิภาคนี้โดยพบร่วมกับกลุ่มช้างโบราณมาสโตดอนสัตว์ที่มีฟันเป็นปุ่มมนเหมาะสำหรับกินใบไม้และกิ่งไม้ในพื้นที่ป่าซึ่งหาได้ยากเช่นกันเรื่องราวยิ่งน่าค้นหามากขึ้นเมื่อทีมวิจัยค้นพบสัตว์เกราะหนาตระกูลเดียวกับอาร์มาดิโลแต่มีขนาดตัวใหญ่กว่ามากซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่มีการค้นพบซากของมันในเท็กซัสตอนกลางจากการสำรวจถ้ำน้ำและสิ่งสำคัญที่ทำให้ถ้ำแห่งนี้แตกต่างจากแหล่งฟอสซิลอื่นทั้งหมดในภูมิภาคคือการค้นพบเต่าบกยักษ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนื่องจากสัตว์เลือดเย็นขนาดใหญ่ชนิดนี้ต้องการสภาพอากาศที่อบอุ่นพอในการดำรงชีวิตซึ่งขัดแย้งกับภาพจำของพื้นที่เปิดโล่งอันหนาวเย็นและแห้งแล้งในยุคน้ำแข็งอย่างสิ้นเชิงการค้นพบสัตว์พิเศษทั้ง4ชนิดที่ไม่เคยปรากฏในแหล่งฟอสซิลยุคน้ำแข็งปกติของพื้นที่นี้มาก่อนทำให้นักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าในพื้นที่นี้เคยมีช่วงเวลาอันอบอุ่นขั้นยุคน้ำแข็งและชื้นจนทำให้สัตว์เหล่านี้สามารถอพยพตามแหล่งอาหารเดินเท้าเข้ามาอยู่อาศัยและใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วสัตว์ขนาดใหญ่จำนวนมากเข้าไปอยู่ในถ้ำน้ำแห่งนี้ได้อย่างไรงานวิจัยเสนอว่าฟอสซิลเหล่านี้ถูกพัดพาเข้าสู่ระบบถ้ำผ่านทางหลุมยุบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในอดีตโดยโครงสร้างของถ้ำเบนเดอร์ประกอบไปด้วย3ส่วนสำคัญคือหลุมยุบแนวดิ่งที่เปิดจากพื้นผิวด้านบนทางน้ำแนวราบใต้ดินและลำธารที่ไหลออกสู่ระบบน้ำพุธรรมชาติโดยหลุมยุบทำหน้าที่เหมือนปล่องรองรับน้ำผิวดินเศษดินใบไม้รวมถึงซากสัตว์ให้ร่วงลงสู่ตัวถ้ำจากนั้นเมื่อเกิดฝนตกหนักหรือน้ำท่วมพลังมหาศาลของน้ำจะพัดพาเศษกระดูกเหล่านั้นดิ่งลงสู่ระบบลำธารใต้ดินทีมวิจัยพบหลักฐานชัดเจนว่าฟอสซิลสัตว์เหล่านี้ถูกกระแสน้ำพัดพาเคลื่อนย้ายมาจากจุดอื่นเพราะกระดูกสัตว์ส่วนใหญ่มีลักษณะผิวเรียบขัดจนมนมีรอยบุบจากการกระแทกมีสีคล้ำน้ำหนักถ่วงมือและมีคราบแร่เหล็กแมงกานีสรวมถึงแคลไซต์เคลือบอยู่อย่างหนาแน่นซึ่งลักษณะทั้งหมดนี้เกิดจากการแช่อยู่ในน้ำบาดาลที่มีสารละลายแร่ธาตุสูงและถูกกระแสน้ำพัดกระแทกในระบบถ้ำเป็นเวลานานงานวิจัยจึงจำกัดความกลุ่มฟอสซิลนี้ว่า Lag Assemblage หรือกลุ่มฟอสซิลตกค้างซึ่งหมายถึงกองกระดูกหนักที่เหลือค้างอยู่บนท้องน้ำหลังจากกระแสน้ำพัดพาสิ่งที่เบากว่าอย่างดินและทรายออกไปจนหมดแม้ตำแหน่งการตายจริงๆของสัตว์เหล่านี้ยังไม่สามารถถูกยืนยันได้แต่นักวิจัยสันนิษฐานว่าหลุมยุบขนาดใหญ่บริเวณต้นน้ำของถ้ำเป็นจุดทับถมของซากสัตว์จากสมัยเพลสโตซีนก่อนจะถูกน้ำกัดเซาะและพัดกระจายลงมาตามน้ำใต้ดินจนมากองรวมกันอยู่ที่พื้นถ้ำข้อสันนิษฐานนี้มีหลักฐานสนับสนุนจากการพบขยะในคริสตศตวรรษที่ 20พัดกระจายไปตามทางน้ำในลักษณะเดียวกันนักวิจัยจึงใช้สิ่งนี้เป็นแบบจำลองเปรียบเทียบว่าฟอสซิลสัตว์ยักษ์เหล่านี้ก็ถูกพัดพาด้วยกระบวนการเดียวกันเพียงแต่เกิดขึ้นในอดีตอันไกลโพ้นและจากการที่เหล่าฟอสซิลถูกกระแสน้ำพัดพามาสะสมตัวรวมกันจึงทำให้ฟอสซิลในถ้ำเบนเดอร์อาจไม่ได้มีอายุทางธรณีวิทยาที่เท่ากันทั้งหมดสัตว์ที่ถูกค้นพบก็อาจไม่ได้มีชีวิตอยู่หรือตายในยุคร่วมสมัยเดียวกันซึ่งนี่ทำให้การระบุอายุขัยที่แท้จริงของฟอสซิลทำได้ยากยิ่งขึ้นอีกทั้งเนื่องจากถ้ำน้ำเป็นสภาพแวดล้อมที่อุดมไปด้วยสารประกอบคาร์บอเนตหรือหินปูนซึ่งมีโอกาสสูงมากที่กระดูกฟอสซิลจะเกิดการปนเปื้อนจากสารคาร์บอเนตภายนอกส่งผลให้การตรวจหาอายุด้วยวิธีคาร์บอนกัมมันตรังสีเกิดความคลาดเคลื่อนโดยมักจะให้ค่าที่น้อยกว่าความเป็นจริงและอาจมีความต่างจากอายุจริงได้สูงถึง 20,000 ปีดังนั้นผลการตรวจอายุในปัจจุบันจึงยังไม่สามารถตีความได้อย่างชัดเจนและยังไม่สามารถระบุอายุทางธรณีวิทยาที่แท้จริงของฟอสซิลกลุ่มนี้ได้ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงาน
จะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ